ก็ได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ แต่ยอดก็จะน้อยกว่ารอบที่แล้วทำไมนะก็ยังพอก็ยังมีคนมาจับจ่ายบ้างค่ะทำไมที่ยอดน้อยกว่าเหมือนมันได้น้อยกว่าเดิมเนาะก็เลยคนก็เลยใช้จ่ายแบบประหยัดนะคะปกติเขาได้เท่าไหร่แล้วช่วงนี้เขาเป็นยังไงทุกครั้งที่เขาได้กี่พันนะคะที่แล้วรอบที่แล้วได้7,000ค่ะรอบนี้ได้2,000คือได้คือออก2 งวดเนาะงวดละ1,000นะคะคนก็จะประหยัดแต่ก็ยังมาใช้จ่ายเหมือนเดิมค่ะแล้วจำนวนที่เขาซื้อลดลงถามว่าอย่างอาจจะซื้อ2 โลอาจจะลดลงก็ลดลงค่ะลดลงค่ะลดลงกว่ารอบที่แล้วค่ะแต่ก็มีมาจับจ่ายใช้สิทธิ์ใช่ค่ะมาเรื่อยๆอยู่ค่ะถือว่าดีไหมเหมือนกันดีกับโครงการก็ดีค่ะเพราะว่าเราก็ได้ยอดด้วยใช่ค่ะได้ทุกวันใช่ค่ะ